ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ EP พิเศษ X The Shock ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผู้ใหญ่แย่แล้วรีบมาดูนี่หน่อยลูกสาวตะพลถูกเสือกัดตายศพอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้านโน่นไอเสือร้ายตัวเดิมอีกแล้วสินะไอนเรศเอ็งเดินนำไปเลยข้าจะตามไปเดี๋ยวนี้แหละในหมู่บ้านแถบชายป่าแห่งนี้ได้มีเสือเข้ามาก่อกวนเป็นเวลาแรมเดือนแล้วมันได้กัดกินวัวควายตายไปหลายตัวจนนายทหารพรานที่ทราบข่าวต้องอาสาเข้ามาดูแลหมู่บ้านและในครั้งนี้เสือร้ายก็ได้เข้ามาพรากชีวิตคนในหมู่บ้านไปในระหว่างที่ผู้ใหญ่บ้านกับพรานหนุ่มกำลังจะออกไปดูศพนั้น2 นายทหารพรานก็ได้ขอติดตามออกไปดูด้วยพอเดินทางมาถึงทุกคนก็ได้เห็นตาพลกำลังร้องไห้ฟูมฝ่ายด้วยความเสียใจอยู่กับศพของลูกสาวแกซึ่งร่างนั้นถูกกัดกินบริเวณสะโพกจนเป็นแผลเวอะหวะเมื่อเป็นเช่นนี้พ่อผู้ใหญ่ก็ได้หาลือกับทุกคนว่าควรกำราบเจ้าเสือร้ายนี้ให้สิ้นไปเสียทีเพราะไหนๆก็มีทหารพรานติดอาวุธมาช่วยแล้วคืนปล่อยให้มันอาละวาดต่อไปลูกสาวตะพลคงจะไม่ใช่แค่รายเดียวที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับมันหรือเราจะใช้วิธีนางซากเสือมันจะไม่กินหมดในคราเดียวถ้ามันหิวมันก็จะกลับมากินซากนี้อีกถ้าเราใช้ลางเมนูนี้เป็นเหยื่อล่อตาพลจะเห็นควรไหมล่ะตาพลไม่ได้ติดใจอะไรเพราะยังไงลูกสาวของตนก็ได้เสียชีวิตไปแล้วและยังจะดีเสียอีกที่ร่างของเธอจะช่วยให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขเหมือนเคยอีกอย่างแกก็อยากจะล้างแค้นให้กับลูกสาวด้วยเมื่อได้ตกลงกันแล้วพ่อผู้ใหญ่ก็ได้ให้ชาวบ้านห่อศพกลับไปที่ศาลากลางหมู่บ้านก่อนเพราะวันนี้ก็ใกล้จะค่ำมืดแล้วเห็นทีว่าจะไม่สามารถเตรียมขัดห้างสำหรับนั่งซุ่มเสือได้ทันเมื่อศพมาถึงหมู่บ้านก็เป็นที่หวาดกลัวต่อชาวบ้านที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมาก2 นายทหารหมวดชาติและจ่าแดงก็พากันแยกตัวออกมากางเต็นท์และก่อกองไฟอยู่บริเวณลานหน้าบ้านของพ่อผู้ใหญ่และในคืนนั้นพ่อผู้ใหญ่ตาพลและนเรศพรานป่าก็มาร่วมวงกองไฟพูดคุยถึงแผนการนั่งซากในวันพรุ่งนี้ตาพลนั้นนั่งคุยไปก็เหม่อลอยไปหันหน้าไปทางศาลากลางหมู่บ้านที่เก็บร่างของลูกสาวแกไว้ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็อดคิดสงสารไม่ได้พอรุ่งเช้าทั้ง5 คนก็พากันจัดเตรียมข้าวของพร้อมทั้งกระบอกไม้ไผ่สำหรับใส่ปัสสาวะเพราะชาวบ้านเชื่อว่าถ้าขึ้นไปบนห้างแล้วห้ามลงมาจนกว่าจะรุ่งสางและห้ามปัสสาวะลงมาจากห้างโดยเด็ดขาดเพราะถือเป็นการทำผิดป่าในระหว่างนั้นก็มีพ่อหมอไสยศาสตร์ชาวพม่าเดินเข้ามาสมทบกับขบวนของพวกเขาที่กำลังเดินทางนำศพออกไปยังสถานที่นั่งซากซึ่งพ่อผู้ใหญ่เป็นคนไหว้วานให้แกมาทำพิธีเองเพราะถึงแกจะไม่ใช่คนในพื้นที่แต่หมอคนนี้ก็คอยทำพิธีและเก็บว่านยามารักษาคนในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำซึ่งชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือแกเป็นอย่างมากหลังจากเดินทางอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมงเมื่อมาถึงที่หมายทุกคนก็ช่วยกันขัดห้างสูง3 ห้างแบ่งกันนั่งเป็นห้างละ2 คนโดยศพนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อหมอแกมัดศพเข้ากับต้นไม้กลางลานกว้างโดยใช้เชือกสอดรัดใต้รักแร้
ให้ศพอยู่ในท่ายืนยิ่งไปกว่านั้นหมอพม่าคนนี้ยังได้แต่งหน้าทาแป้งให้กับศพอีกด้วยซึ่งเป็นที่แปลกตาแปลกใจแก่หมวดชาติและจ่าแดงเป็นอย่างมากผมเป็นทหารพลานมาหลาย10 ปีเข้าป่าล่าเสือนางซากก็เคยแต่วิธีนี้มันจะได้ผลหรือพ่อหมอเสือมันจมูกไวได้กลิ่นซากแปลกปลอมมันก็ไม่กล้ามาแล้วงั้นเจ้านายก็รอดูวิธีนี้ใช้มายาวนานตั้งแต่ครูบาอาจารย์ข้าแล้วเจ้านายจะได้เห็นกับสิ่งที่ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยได้เห็นพอตะวันลับขอบฟ้าแสงในป่าก็เริ่มหมดลงทุกคนปีนขึ้นไปอยู่บนห้างของตนเองโดยหมวดชาติอาสาอยู่ห้างเดียวกันกับพ่อหมอเพราะพ่อหมอแกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ติดอาวุธมาเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงกลางดึกพ่อหมอก็นั่งบริกรรมคาถาโดยไม่สนใจอะไรเดือนหงายคอยส่องสว่างให้เห็นร่างของหญิงเคราะห์ร้ายได้อย่างชัดเจนหมวดชาตินั่งครุ่นคิดและจ้องมองศพที่ถูกแต่งหน้าทาปาด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจดวงตาที่ปิดสนิทพร้อมปากที่อ้าค้างยิ่งดูก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากเขาคิดในใจว่าทำเช่นนี้ไปก็คงจะเสียเวลาเปล่าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาผ่านไปได้สักพักภายในป่าที่เงียบสงัดก็มีเสียงการขยับของสัตว์ใหญ่ที่ทุกคนได้ยินกันอย่างชัดเจนผ่านไปไม่นานก็ตามมาด้วยเสียงคำรามเบาๆแต่หนักแน่นซึ่งทุกคนรู้ได้ทันทีว่ามันต้องเป็นเสียงของเสือขนาดใหญ่แน่ๆทันใดนั้นเองก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนอย่างทุกข์ทรมานดังก้องกังวานขึ้นมาในป่าทุกคนหันซ้ายแลขวาเพื่อมองหาก็ได้ทราบว่าเสียงนั้นดังมาจากศพของหญิงสาวพอสิ้นเสียงโหยหวนร่างศพนั้นก็ค่อยๆยกมือขึ้นมาตบ2-3 ครั้งสักพักเสียงฝีเท้าในพุ่มไม้ก็ได้ดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับเจ้าของเสียงที่เดินเผยตัวออกมาจากป่ามันเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ตาแดงฉานใหญ่กว่าทุกครั้งที่หมวดชาติเคยเห็นมาตาของมันจ้องไปยังศพของหญิงสาวที่กำลังปรบมือและทันทีที่เห็นเสือศพนั้นก็หัวเราะขึ้นมาเสียงดังพร้อมปรบมือทีขึ้นทั้งยังซอยเท้าขึ้นลงอยู่อย่างนั้นทำกริยาท่าทางเหมือนคนกำลังดีใจอย่างสุดขีดเสือลายพาดกลอนค่อยๆเดินเข้าใกล้และคลอเคลียอยู่กับศพนั้นทั้งสองเล่นกันอย่างไม่สนอะไรเหมือนกับแมวที่เล่นอยู่กับหนูหมวดชาติที่ได้เห็นอย่างนั้นก็พยายามคุมสติเอาไว้ให้อยู่พร้อมเล็งกระบอกปืนไปยังเสือร้ายแต่ด้วยความมืดมิดและเป้าหมายที่ไม่อยู่นิ่งจึงไม่สามารถหาจังหวะยิงให้แม่นยำได้และถ้ายิงแล้วมันไม่ตายมันก็จะหนีหายเข้าป่าไปหมวดชาติมองไปยังห้างที่อยู่ใกล้ที่สุดก็เห็นนเรศที่นั่งตัวสั่นตาเหลือกค้างส่วนตะพลที่เห็นว่าลูกสาวแกได้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ไม่ฟังคำเตือนต้องห้ามที่ได้คุยกันเอาไว้แกกระเจิงลงจากห้างรีบวิ่งไปหาลูกสาวในทันทีเสือใหญ่ที่ได้ยินเสียงมันก็หันหน้าไปหาแกด้วยความโกรธแค้นตาพลจึงลั่นไกใส่หน้ามันอย่างจังไม่คิดไม่ฝันว่าปืนคาบศิลานั้นจะไม่ระคายผิวมันเลยสักนิดแถมมันยังร้องคำรามใส่ตาพลด้วยความโมโหก่อนที่มันจะกระโจนใช้อุ้งเท้าอันใหญ่ยักษ์ตะครุบฉีกถึงแกจนตายหลังจากจัดการตะพลเสร็จแล้วมันก็ได้เดินกลับไปนอนอยู่ตรงหน้าของศพหญิงสาว
ที่คราวนี้เธอนิ่งสนิทผิดแปลกไปจากเดิมตาของมันจ้องเขม็งไปยังศพอย่างไม่ละสายตาเวลาผ่านไปไม่นานก็ได้มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นศพหญิงสาวได้ลืมตาเบิกโพลงร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าและยกมือชี้มายังห้างที่หมวดชาติอยู่เสือร้ายเห็นดังนั้นก็หันมองตามมันจ้องหน้าหมวดชาติเขม็งพร้อมค่อยๆเดินย่อตัวเข้ามาใกล้ในท่าเตรียมพร้อมจะตะคุบเหยื่อทันใดนั้นมันก็กระโจนขึ้นห้างอย่างสุดแรงหมวดชาติที่จับปืนและเล็งเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาก็ลั่นไกปืนลูกซองยาวทำให้กระสุนในรังเพลิงกระแทกเข้าหน้าของเสือร้ายที่กระโจนเข้ามารับลูกกระสุนอย่างจังหลังจากลั่นไกความกดดันและความหวาดกลัวที่มีตลอดทั้งคืนก็ทำให้หมวดชาติสลบวูบไปในทันทีรุ่งเช้าเมื่อแกได้สติขึ้นมาอีกครั้งก็ละเมอเพ้อพูดขึ้นด้วยเสียงดังลั่นเสือมันมาแล้วรีบหนีเร็วพ่อผู้ใหญ่เห็นอย่างนั้นก็เข้าไปจับตัวเขาเอาไว้และได้บอกไปว่าเจ้าเสือร้ายนั้นได้ตายลงแล้วพร้อมกับพาเขาเดินมาดูร่างของเสือที่ถูกหามออกมาจากป่าเขาเห็นได้อย่างชัดเจนว่าร่างของเสือนั้นใหญ่โตเพียงใดเหล่าชาวบ้านก็ต่างมามุงดูกันด้วยความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมากส่วนนเรศที่ได้ไปเห็นสิ่งที่น่าหวาดผวานั้นก็จับไข้นอนเพ้ออยู่เป็นอาทิตย์จนพ่อหมอแกไปรักษาให้จึงได้หายจากอาการนั้นส่วนหมวดชาติและจ่าแดงก่อนที่จะเดินออกจากหมู่บ้านไปก็ไม่ลืมที่จะถามถึงเหตุการณ์ที่ได้เจอในวันนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่วิชาพม่านี้คือการสะกดวิญญาณหล่อเสือให้มาหาศพแต่ข้าไม่ยักรู้ว่าเสือนี่มันร้ายกาจนักคงจะฆ่าคนมาแล้วหลายศพมันถึงได้ย้อนรอยวิชาทำให้ศพนั้นบอกที่อยู่ของพวกเราแทนเมื่อทุกความข้องใจถูกคลี่คลายสองนายทหารก็เดินทางจากไปอย่างสบายใจและไม่ลืมที่จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลหาตาพลและลูกสาวครอบครัวผู้เสียสละที่ทำให้ชุมชนแห่งนั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้งก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องนางสากล่อเสือหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ